สวัสดีครับอยู่ผมแอดกิดวันนี้ผมมีอนิเมะดีๆมาให้ชาวผู้กล้าได้รับชมกันอีกแล้วนั่นก็คืออนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าแร็กนากริมสันหรือชื่อก็คือตำนานนักล่ามังกรเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเราก็มารับชมกันเลยก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอนิเมะดีๆจากเราชาวผู้กล้าทั้งหลายและในตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่20 บาทเท่านั้นหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนชาวผู้กล้าของเราได้แล้วก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ช่องของเรามีสาขาย่อยแล้วนะไม่ใช่ของปลอมแต่อย่างใดยังไงก็ฝากชาวผู้กล้าเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะครับมีอนิเมะดีๆรออยู่มากมายชื่อช่องก็คือผู้กล้าสายเหลืองเบื่อไหมเวลาฟังเพลงกำลังเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะแอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา19 บาทจากปกติ209 บาทแถม YouTube Music ตลอดการใช้งานยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก1 เดือนไปเลยล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์เปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด24 ชั่วโมงทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจอีกต่อไปท่านไหนที่สนใจแอดจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat 4K นะครับตอนที่3เปิดมาสถานการณ์ในตอนนี้น่ะนับว่าย่ำแย่สุดๆทางด้านขององค์หญิงเกราะเงินและพวกของเขานั้นได้จัดเตรียมวางแผนกองทัพสำหรับการรับมือไว้แต่เหมือนกับว่ามันจะยังไม่เพียงพอหรอกเพราะคนที่บุกมานั้นมันไม่ใช่มังกรแต่เป็นเหล่าประชาชนทั้งหลายต่างหากล่ะทำมาเหล่าทหารนั้นถึงก็ไม่กล้าทำอะไรไปเลยแต่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะได้นึกถึงคำพูดทางกริมสันที่ได้บอกไว้ว่าทหารระดับสูงไอโซราน่ะมันมีความสามารถในการปรุงยาและควบคุมคนได้นะซึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็ได้รู้ว่านี่นะไม่ใช่ประชาชนแต่เป็นศัตรูต่างหากล่ะแต่มันแก้สายไปเสียแล้วล่ะและการบุกโจมตีและต่อสู้ในครั้งนี้นั้นนับว่าสับสนอย่างสุดๆสำหรับเหล่าทหารพวกนี้เลยล่ะแต่ในทันใดนั้นที่พวกเขากำลังจะเสียท่าทางด้านองค์หญิงเกราะเงินนั้นก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทันเวลาพอดีเธอได้บอกกับทุกคนไปว่าโปรดจงอย่าได้ลังเลจากการมันซะนี่คือคำสั่งและทุกคนก็ได้มีความเชื่อมั่นใหม่อีกครั้งและก็เริ่มแยกย้ายและทำตามคำสั่งกันอย่างไวแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ทางด้านนอกในตอนนี้ทางพระเอกหรือว่าทางแร็กนาเขาได้กำลังต่อสู้กับทางทาราโทราอยู่เลยล่ะซึ่งทั้งคู่นั้นแข็งแกร่งไม่ปานกันเลยล่ะทางทาราโทรานั้นไม่ได้บอกมาว่าตัวมันไม่มีพรสวรรค์ในฐานะเผ่าพันธุ์แต่ว่ามันใช้เวลาทั้งชีวิตฝึกการต่อสู้ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นมนุษย์จึงทำให้ตอนนี้นะพลังของมันกล้าแกร่งขึ้นมาแล้วยังไงล่ะซึ่งทางแร็กนาเองก็ไม่ยอมเหมือนกันขอเลยบุกทะลวงและฟาดฟันไปเรื่อยๆแต่เหมือนกับว่าไม่ว่าจะโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเจาะทะลุเกราะนาของมันได้เลยแถมมันจะสวนกลับทางแร็กนามาได้ทุกนัดจึงทำให้ทางแร็กนานั้นนึกย้อนกลับไปในตอนที่เขาพูดกับทางองค์หญิงเกราะเงินว่าจะหากทั้งคู่ร่วมมือกันแล้วก็จะสามารถจัดการเผ่าพันธุ์มีปีกได้อย่างแน่นอนรวมถึงช่วยมนุษยชาตินี้เอาไว้ได้แต่จากสถานการณ์ในตอนนี้น่ะนับว่าแผนที่วางเอาไว้คงจะสำเร็จได้ยากและในตอนนี้ทางทาราโทรานั้นเหมือนกันได้ยอมรับในฝีมือของทางพระเอกแล้วซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ยอมรับในฝีมือของมันเหมือนกันแบบนี้เนี่ยมีแต่จะต้องเอาจริงแต่ว่าไม่ว่าเขาจะฟาดฟันหรือเติมพลังไปมากสักเท่าไหร่ก็กลับไม่สามารถตัดแขนหรือทำลายมันได้เลยซึ่งคงจะมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นคือการรวบรวมจิตเงินทั้งหมดนะให้หลอมรวมเข้าด้วยกันและฟาดฟันโจมตีมันในครั้งนี้ซะซึ่งทางทาราโทราน่ะมันก็รับรู้ได้ว่าทางพระเอกน่ะเขาจะเอาจริงในการปิดฉากในครั้งนี้ซึ่งมันก็จะเอาด้วยเหมือนกันมันได้ระเบิดพลังออกมาทางคู่น่ะมีพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากทาราโทราจะได้บอกมาว่านี่นะคือคำตอบสุดท้ายใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งพระเอกก็ได้ปล่อยพลังออกไปดาบมังกรพินาศประกายแสงล่ามังกรส่วนทางทาราโทรานั้นมันก็ได้ปล่อยเหมือนกันผนวก3แขนปืนใหญ่ฟ้าคำรามแล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้โจมตีกันอย่างมหาศาลทำเอาพื้นพระสุธานั้นถือก็แยกเป็นเสียงๆไปเลยล่ะส่วนด้านขององค์หญิงเกราะเงินในตอนนี้น่ะเขาได้จัดการกับเหล่ามนุษย์ที่ถูกควบคุมได้หมดแล้วทำเอาทางโซรานั้นถือก็อึ้งไปเลยว่าเดี๋ยวก่อนนะกองกำลังที่เขาพาไปมากเลยขนาดนี้กลับถูกจัดการได้อย่างง่ายดายเลยอย่างนั้นหรอไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆแต่ว่านะมันก็ยังอยู่ในสิ่งที่เขานั้นคาดการอยู่นั่นแหละซึ่งในตอนนี้นะทางด้านนอกเกิดแรงมหาศาลจากทางพระเอกและทางทาราโทราที่ได้สู้กันส่วนทางด้านแฝดสาวนั้นก็ได้คำสั่งให้ออกมาลาดตระเวนข้างนอกเพื่อออกตามหาคนที่ควบคุมหรือมังกรระดับ5นั่นแหละแต่ว่านะหลังจากที่การระเบิดได้เสร็จสิ้นดูเหมือนว่าคนที่จะชนะน่ะไม่ใช่ทางพระเอกแต่เป็นทางทาราโทรานี่แหละถึงแม้ว่ามันจะบาดเจ็บสาหัสแก่เธอในตอนแรกทำมาโซรานั้นถึงกับตกใจไปเลยนึกว่าเพื่อนพ้องของมันจะเสียชีวิตไปซะแล้วสิแต่ว่ายังรอดชีวิตมาได้นะทำเอาฉันตกใจไปเลยล่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคิดไม่ถึงเลยว่ามนุษย์คนนั้นน่ะสามารถไล่ตอนไหนได้ถึงขนาดนี้นะยังคงมีคนที่แข็งแกร่งขนาดนั้นอยู่ด้วยอย่างนั้นหรอแล้วโซราก็เลยถาม
ทาราโทราบอกว่านายยังสู้ไหวหรือเปล่าล่ะดูเหมือนว่าผลจากการใช้ปืนใหญ่ฟ้าคำรามนั้นทำให้ไม่สามารถใช้พลังเวทได้สักพักเลยนะแต่ก็ยังคงสู้ไหวอยู่ซึ่งทางโซราก็ได้ถามมาว่าและเจ้านั่นน่ะได้ปล่อยจิตเงินออกมาจากภายในร่างกายหรือเปล่าแต่เหมือนจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างนั้นนะหากมีท่าไม่ตายแบบนั้นล่ะก็ไม่คงจะออกมาใช้แล้วล่ะดูเหมือนว่ายมทูตที่เราตามหาอยู่น่ะคงจะไม่ใช่หมอนี่สินะซึ่งทางทาราโทรานั้นมันเริ่มระแวงสุดๆขนาดคนที่มันไม่ได้ตามหายังแข็งแกร่งขนาดนี้และไอตัวตนที่เรียกว่ายมทูตน่ะมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนแต่ไงซะมันก็ไม่ขอประมาทแล้วนะอันดับแรกนะต้องจัดการให้แน่ชัดเลยว่าทางไอหมอนี่น่ะมันได้เสียชีวิตจริงๆและในระหว่างที่ทาราโทรานั้นได้เดินมาเรื่อยๆทางน้องสลามนะก็ได้พยายามปลุกทางพระเอกอยู่ตลอดแต่พระเอกนั้นกลับไม่รู้สึกตัวแต่ในจังหวะที่ทางทาราโทรานั้นมันได้เหยียบย่ำพร้อมที่จะทำลายสังหารพระเอกไอซินซาทางพระเอกก็ได้วาร์ปออกมาแล้วก็หยิบดาบขึ้นมายิ่งทำให้ทาราโทราถึงกับอึ้งไปเลยแต่ว่าสภาพของพระเอกนะนับว่าร้อนแรงสุดๆยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรอไม่อยากจะเชื่อซึ่งทางพระเอกนั้นก็ได้บอกว่าการต่อสู้ของพวกเรานะมาเริ่มกันต่อเลยดีกว่าแต่ทาราโทราได้บอกว่าการต่อสู้นะมันจบไปแล้วล่ะสภาพของแกตอนนั้นนะไม่ไหวหรอกและเหล่ามังกรกีกีนะก็ได้บุกเข้ามาซึ่งมันก็ได้บุกเข้ามาหลายตัวเลยล่ะแต่ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ทางพระเอกหรอกนะพระเอกได้จัดการมันได้อย่างง่ายดายไอ้พวกกระจอกแค่นี้ล่ะคิดหรือว่าจะฆ่าได้นะมันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อยสภาพของแกน่ะคงจะไม่ไหวแล้วล่ะแกไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไปซึ่งถึงแม้เหล่ามังกรพวกนั้นจะเป็นมังกรระดับต่ำแต่ถ้าหากใช้จำนวนมากแล้วก็แกคงไม่รอดหรอกแล้วมันก็ได้เดินออกไปลาก่อนนะผู้ที่แข็งแกร่งไม่ประสงค์นามซึ่งดูเหมือนว่าในตอนที่ปะทะกันนั้นจิตเงินของทางพระเอกน่ะเขาจะแข็งแกร่งเกินไปทำเอาดาบเงินที่อยู่ในมือนั้นไม่สามารถรับแรงพลังแข็งแกร่งได้มันจึงได้แตกออกก่อนที่ทั้งคู่จะปะทะกันซึ่งถ้าหากดาบเล่มนั้นสามารถรับพลังของทางพระเอกได้แล้วก็คนที่พ่ายแพ้น่ะคงจะเป็นทาราโทรานี่แหละซึ่งทำให้มันนั้นยอมรับในตัวพระเอกแล้วว่าวิชาดาบของพระเอกน่ะแข็งแกร่งกว่ามันอย่างมากแต่ว่านะในตอนนี้นะไม่จำเป็นแล้วล่ะและทางโซราก็ได้บอกว่าทาราโทราน่ะมุ่งหน้าไปยังจุด I-29 ซะตรงนั้นน่ะพวกองค์หญิงสัตว์ตาเงินนั้นกำลังออกจากรูกันมาแล้วล่ะไปจัดการตรงนั้นทีนะซึ่งมันก็รับทราบได้ออกไปส่วนทางพระเอกนะก็กำลังต่อสู้กับพวกมังกรกิกกี้อย่างดุเดือดถึงแม้ว่าพวกมันจะอ่อนแอแต่มาจำนวนที่เยอะขนาดนี้น่ะทางพระเอกก็ไม่ไหวเหมือนกันซึ่งเขานั้นจะบาดเจ็บสาหัสสุดๆและในจังหวะนั้นเองที่เขากำลังจะพลังท่าทางชินน่ะไอเปียกก็ได้เข้ามาช่วยไว้พอดีมันได้ทำการระเบิดพลังและจัดการเหล่ามังกรเป็นจำนวนพร้อมกับมาบ่นว่าพระเอกน่ะมาทำอะไรอยู่ตรงนี้กันฮะแกน่ะมานอนกองอยู่ตรงนี้ทำไมนี่มันสนามรบนะซึ่งพระเอกนั้นก็ได้สงสัยว่าทางชินน่ะเขามาที่นี่ได้ยังไงรวมถึงทางตาเทาก็ได้มาช่วยด้วยนะยิงทางพระเอกนั้นงงตาแตกเข้าไปใหญ่และใครจะปกป้องฐานกันล่ะทำไมพวกแกได้มาอยู่ที่นี่ทางชินที่ได้บอกว่าของแบบนั้นน่ะทิ้งไปแล้วล่ะทำไมกันล่ะซึ่งในระหว่างที่พวกเขาพูดคุยกันอยู่กำลังต่อสู้กับเหล่ามังกรไปเรื่อยๆอีกด้วยแล้วทางตะแก่นั้นก็ได้บอกว่าในตอนนี้น่ะทางฝั่งประตูทางเข้าน่ะมีคนขององค์หญิงรับมือไว้ให้แล้วซึ่งศัตรูมุ่งเน้นโจมตีไปทางประตูเหนือส่วนองค์หญิงก็ออกมาพร้อมกับทหาร200นายและกำลังบุกตามหาไอ้มังกรระดับ5หรือว่าทางโซรานั่นแหละซึ่งพวกเขานั้นที่ไม่อยากกบดานอยู่แต่ในฐานจึงได้ตัดสินใจออกมาจัดการกับมังกรข้างนอกเนี่ยไงล่ะซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่สนอยู่ดีเขาเลยบอกว่าให้ถอยกลับไปซะเพราะคนที่อยู่ข้างเขานะมักจะตายกันทั้งนั้นรีบถอยไปฉันไม่อยากให้ใครต้องมาตายที่นี่มังกรตรงนี้นะฉันจัดการคนนี้ก็พอแต่เขาก็พูดไปทั้งที่ตัวเองนะแทบจะไม่มีแรงแล้วยิ่งทำให้ชินนั้นโมโหหนักมากกว่าเดิมแกพูดอะไรของแกน่ะอย่ามาล้อเล่นกันนะเฟยนี่มันสนามรบของพวกเราฉันไม่รู้หรอกว่าแกจะแข็งแกร่งไปทำไมและแกนั้นต้องการอะไรกันแน่แต่จะให้ฉันนะกบดานและปกป้องตัวเองนะฉันไม่ยอมรับมันหรอกแล้วทางชินก็เลยบอกว่าช่างมันเถอะแต่ฉันแพ้แกในการต่อสู้69ครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามาจัดครั้งที่70กันเลยจะดีกว่าซึ่งพระเอกนั้นตอนแรกก็ขอปฏิเสธแต่หลังจะได้เห็นความมุ่งมั่นของชินนั้นก็ถึงกับปฏิเสธไม่ได้แล้วพวกเขาก็ได้เริ่มทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยที่ไม่มีใครยอมใครเลยนะถึงแม้ว่าสถานการณ์โดยรอบจะย่ำแย่สุดๆก็เถอะแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะทางชินจะสามารถเอาชนะทางพระเอกได้แล้วชนะ1ใน70ครั้งสินะเพียงเท่านี้แกก็ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแล้วล่ะและทางชินก็ได้บอกว่านี่นะมาสนามรบของพวกเราช่วยอย่าเข้าใจผิดเองล่ะถึงแม้ว่าแกจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนแต่ว่าการสู้กับเหล่ามังกรนั้นมันเป็นหน้าที่ของพวกเราไม่มีทางที่จะหนีให้มีชีวิตรอดไปหรอกเราจะต้องจัดการมันให้ได้มากที่สุดแกนะฟังนะฉันไม่รู้หรอกว่าแกมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สักแค่ไหนแต่คนที่มาทีหลังนะอย่ามาทำตัวอดเก่งสีฟ้าซึ่งพระเอกนั้นก็ได้แต่อึ้งและในระหว่างนั้นทางชินก็ได้ชวนให้ตาแก่นั้นออกเดินทางไปเถอะเราไปจัดการกับคนที่บงการเรื่องนี้กันเลยดีกว่าสิ่งทางน้องสลามนั้นก็ได้กระโดดไปหาทางชินพร้อมกับบอกว่าเธอน่ะผิดหวังในตัวพระเอกสุดๆจะไม่ยอมอยู่กับพระเอกอีกแล้วล่ะแถมยังได้บอกทางชินมาอีกว่าตัวเขาน่ะรู้ด้วยนะว่าทางโทราน่ะตอนนี้มันอยู่ที่ไหนซึ่งทางตาแก่นั้นที่ได้ฟังน่ะเขาถึงก็ระเบิดพลังน่ากลัวมาเลยล่ะถึงแม้ว่าจะชราและแก่จนไม่มีเรี่ยว
ยวแรงแล้วก็เธอแต่ข้านะขอช่วยอีกแรงหนึ่งก็แล้วกันแล้วหลังจากนั้นทางชินและทางตาแกนั้นก็ได้ตัดสินใจออกไปหาต้นตอในครั้งนี้กันเลยจะดีกว่าส่วนด้านองค์หญิงเกราะเงินนั้นเธอก็ได้ใช้พลังของเธออย่างเต็มที่เพื่อทำการถางป่าและหาทางโซราเธอจะไม่ยอมให้เรื่องมันจบแบบนี้หรอกนะหากแกเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นป่าได้แล้วก็ฉันก็แค่ถางป่ามันให้หมดเท่านั้นก็พอแล้วล่ะซึ่งดูเหมือนว่าเหล่ามังกรนั้นจะเริ่มพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆแล้วล่ะในตอนนี้นะทางองค์หญิงก็ได้สั่งให้ลูกน้องของเธอนั้นเตรียมพร้อมวงเวทในการเคลื่อนย้ายได้แล้วล่ะซึ่งดูเหมือนครั้งนี้มันก็จะสำเร็จอีกด้วยหลังจากที่ได้คำแนะนำจากทางกริมสันมานี่เป็นวงเวทที่ไม่เคยสำเร็จมาก่อนราวกับว่าได้พลังเวทที่แข็งแกร่งมาครอบครองเลยล่ะซึ่งสิ่งที่องค์หญิงต้องการมีเพียงอย่างเดียวเอาชนะพวกเหล่ามังกรและก็ให้ทุกคนนั้นรอดชีวิตออกมาจากที่นี่ให้ได้ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เองทางโซรานะก็ได้เริ่มเอะใจและก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าแท้ที่จริงแล้วทางองค์หญิงเกราะเงินมีแผนอะไรกันแน่มันได้รู้ถึงขั้นว่าองค์หญิงเกราะเงินจะใช้วงเวทเคลื่อนย้ายโดยการดูดซับพลังของมังกรมาและมันเป็นพลังเวทกับตัวเองแล้วก็ยังไปเข้าร่วมกับลัทธิดวงตะวันวิจัยสินะนี่นะนับว่าเยี่ยมยอดเลยทีเดียวเหมือนกับว่าทางไอโซรามันจะเคยอยู่ลัทธิดวงตะวันมาก่อนมันจึงได้รู้เรื่องราวทุกอย่างยังไงล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่13ตอนที่14เปิดมาในตอนนี้สถานการณ์นับว่าย่ำแย่สุดๆทุกคนได้ต่อสู้กันอย่างเต็มกำลังโดยที่ไม่มีใครยอมย่อถอยเลยแม้แต่น้อยแต่ว่านะพวกมังกรมันก็มีจำนวนที่มากเกินไปแถมวิชาเขตแดงของทางองค์หญิงเกราะเงินดูเหมือนมันจะมีขีดจำกัดเด็กด้วยถึงแม้ว่าเธอสามารถหาทางโทราได้แต่ว่านะไอทางโทราดูเหมือนมันก็จะรู้ดีเหมือนกันว่าในตอนนี้องค์หญิงที่จะทำอะไรกันแน่ซึ่งมันได้เดาแผนการขององค์หญิงออกหมดเปลือกเลยทุกอย่างทำเอาองค์หญิงนั้นโคตรเจ็บใจไปเลยล่ะแถมมันจะได้เริ่มปล่อยหมากตัวใหม่ของมันออกมานั่นก็คือมังกรเจริญพันธุ์ซึ่งมังกรพวกนี้ดูเหมือนจะมีความสามารถพิเศษเป็นอย่างมากหลังจากที่มันได้ปล่อยมังกรเจริญพันธุ์ออกมาทางไอโทรานั้นมันก็ได้เริ่มคิดเลยว่านี่นะวันนี้มันมีบริการพิเศษช่วยให้เลือดออกยางออกได้อีกด้วยมันได้ปล่อยมังกรเจริญพันธุ์มาประมาณ40ตัวให้จัดการกับเหล่านักล่ามังกรนั้นซะซึ่งมังกรพวกนี้แข็งแกร่งนั้นไม่ใช่น้อยล่ะขนาดองค์หญิงเกราะเงินเองยังถือว่าเกิดจะพลาดท่าทีเดียวซึ่งพลังขององค์หญิงนั้นสามารถขยายเขตแดนการค้นหาได้มากกว่า2กิโลเมตรทำเอาทางเนบิลิมนั่นถึงก็เคยพูดมาว่าผู้หญิงผมขาวใส่ชุดเดรสสีดำนั้นให้ระวังเอาไว้ให้ดีล่ะเพราะพลังเขตแดนของเธอเหนือกว่าทางเนบิลิมไปหลายคุมเลยล่ะทางโซราที่ได้ฟังอย่างนั้นมันถึงกับชักจะตื่นเต้นเลยล่ะแบบนี้อาจจะทำให้คดีพลิกก็ได้นะแต่ว่าหากเราต่อสู้และชนะองค์หญิงหรือทำให้องค์หญิงนั้นหนีไปได้แบบนั้นเราจะเป็นฝ่ายที่แพ้เอาเราจะต้องยื้อองค์หญิงไว้ตรงนี้และทำให้องค์หญิงคิดว่าเธอไม่มีทางเอาชนะฉันได้และก็ทิ้งทุกการต่อสู้ที่อยู่ตรงนี้ซะนี่แหละถือว่านับว่าเพอร์เฟกต์แล้วภาพก็ตัดมาที่พวกของทางไอแวนลูกน้องพันตรีคนสนิทของทางองค์หญิงเกราะเงินในตอนนี้ทางนี้สถานการณ์นับว่าย่ำแย่เหมือนกันเพราะพวกเขาได้เจอกับมังกรเจริญพันธุ์ตัวสีขาวแถมมันยังมีพลังแบบเดียวกับทางอันติมาเทียซึ่งเป็นราชาแห่งเผ่าพันธุ์มีปีกด้วยทุกคนนั้นได้แต่อึ้งเพราะจู่ๆเขตแดนที่กางเอาไว้มันก็ได้หายไปหมดเกลี้ยงแถมทุกคนก็ได้ตายไปอย่างหน้าตาเฉยนี่มันอะไรกันแน่นะซึ่งทางพันตรีแว่นมันก็เดินสารทุกคนถอยกลับไปในป้องกันที่2ซะเดี๋ยวทางนี้จะช่วยสนับสนุนเองซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังถอยกันอยู่ทางพันตรีไอแวนมันก็ได้นึกถึงทางกิมสันขึ้นมากิมสันได้บอกอะไรบางอย่างให้กับทางไอแวนได้รับรู้ซึ่งในตอนนี้เหมือนทางไอแวนพันตรีมันจะเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าหรือว่าการโจมตีของไอ้มังกรตัวนี้มันคือการหยุดเวลาอย่างนั้นหรอซึ่งเหมือนมันก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละเพราะมันมีพลังแบบเดียวกับอันติมาเทียในระหว่างที่ทุกคนโจมตีไปมันก็ได้ใช้เวทมนต์หยุดเวลาแล้วจากการสังหารทุกคนณตอนนั้นนั่นแหละนี่นับว่าขี้โกงสุดๆหยุดเวลาเนี่ยนะทางพันตรีแวนจะได้สั่งทุกคนรีบถอยและหลบหนีไปแต่ว่าทายมังกรตัวนี้มันไม่ยอมหรอกมันได้จัดการทุกคนให้นอนตายหลับอย่างสบายใจทำเอาพันตรีนั้นถือโกรธจัดไอ้ศัตรูขี้โกงแบบนี้จะต่อสู้ไงล่ะแต่เขาก็ได้นึกถึงทางองค์หญิงเกราะเงินไม่ว่ายังไงองค์หญิงก็ยังไม่ย่อท้อแต่เขาได้ฝากฝังชันให้จัดการในทางนี้อีกด้วยบางทีแล้วเจ้านี้อาจจะมีข้อจำกัดในการหยุดเวลาก็ได้เพราะทุกครั้งที่มันใช้พลังนั้นมันจะต้องหยุดอยู่สักเวลาหนึ่งบางทีแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้โอกาสนี้นี่แหละซึ่งมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละทางพันตรีแว่นเหมือนจะเดาถูกและเขาก็ได้บุกโจมตีไปนี่ล่ะใช้จังหวะนี้นี่แหละแถมยังสามารถปัดป้องการโจมตีของทางมังกรตัวนี้มาได้ด้วยซึ่งไอ้หมอนี่เป็นสมาชิกเกราะเงินซึ่งแต่ละคนจะแข็งแกร่งระดับที่สามารถปัดกระสุนได้อย่างสบายถ้าหากไม่ถูกหยุดเวลาแล้วก็ของแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกและดูเหมือนว่าทางพันตรีคนนี้เกือบจะทั้งสำเร็จได้ด้วยทำให้มังกรเจริญพันธุ์นั้นถึงก็ได้รับบาดแผลไปเลยล่ะแต่ในจังหวะที่มันจะสวนคืนนั้นมันได้ยินเสียงของใครบางคนเงียบซะตอนแรกมาคิดว่าอันติมาเทียอย่างนั้นหรอแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่งั้นเพราะคนที่พูดไม่ใช่อันติมาเทียหรอกอันติมาเทียจะมาอยู่ที่นี่
ได้ยังไงกันล่ะซึ่งคนที่พูดนั้นก็คือทางกริมสันนี่แหละแต่ว่าทางมังกรเจริญพันธุ์ก็สงสัยอยู่ว่าแต่ทำไมมันถึงขยับไม่ได้กันล่ะทำไมมันถึงต้องเชื่อฟังคำสั่งของยายคนนี้ด้วยทันใดนั้นทางกริมสันก็ได้โยนระเบิดอะไรบางอย่างออกมานี่มันอะไรกันนะบอลหนึ่งงั้นหรอซึ่งในระหว่างที่มังกรเจริญพันธุ์กำลังสับสนอยู่ซึ่งมันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่ตอนนี้นะมันควรจะทำอะไรก่อนดีแน่แล้วมันก็เริ่มทำให้เวลาหยุดลงโลกเอ๋ยจงหยุดซะแต่เหมือนกับว่ามันจะหยุดเวลาได้เหมาะเหม่งพร้อมกับตอนที่ระเบิดแสงได้ระเบิดออกทำให้ระเบิดแสงนั้นหยุดเวลาเอาไว้และก็เผามันจนตายไปในที่สุดนี่มันทำไมถึงร้อนอย่างนี้แสงอาทิตย์และมันก็ได้สมอลลิงไปซึ่งทุกคนนั้นก็จะปวดแสบปวดร้อนกับแสงพระอาทิตย์นี่เหมือนกันแต่ก็ยังสามารถรอดชีวิตมาได้นะด้วยความช่วยเหลือของทางกิมสันเดี๋ยวก่อนสิมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอและมังกรเจริญพันธุ์ล่ะพอดีฉันฆ่าไปแล้วล่ะค่ะฆ่าไปเนี่ยนะใช่เลยล่ะด้วยระเบิดมือแสงสีขาวอันนี้ยังไงล่ะมันเป็นอาวุธต่อต้านมังกรเป็นอาวุธที่จะระเบิดแสงอาทิตย์ที่สะสมเอาไว้ออกมาน่ะซึ่งมันก็โชคดีที่ทายมังกรเจริญพันธุ์ตัวนั้นมันหยุดเวลาโลกได้จังหวะเหมาะเหม็งเหมือนกันจึงทำให้มันนั้นโดนเผาและเหี้ยมซะเองไงล่ะและหลังจากที่คนถูกช่วยมานั้นทางพันตรีแว่นนั้นยังได้ตกใจอีกเรื่องหนึ่งว่าแต่เดี๋ยวก่อนทำไมเราประชาชนผู้นี้ถึงได้มาอยู่ที่นี่กันล่ะซึ่งเขานั้นถึงกับอึ้งกันสุดๆเพราะว่าได้รับคำสั่งมาให้ปกป้องประชาชนพวกนี้แต่ทางกริมสันน่ะเขากลับไปล่อลวงเราประชาชนพวกนี้น่ะให้ออกมาร่วมสู้ด้วยเพียงเพราะว่าอยากจะทำอะไรให้มันสนุกเท่านั้นแหละซึ่งทางกริมสันก็รีบแก้ตัวแท้ทางที่น่าจะรู้อยู่แล้วว่านี่น่ะโกหกทุกคำพูดเลยเนี่ยสิแต่ว่ายังไงซะตอนนี้น่ะเราไม่ควรจะมาสนใจเรื่องนี้นะเพราะสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือตอนนี้น่ะเราควรจะหาวิธีการจัดการกับมังกรข้างนอกมากกว่านะซึ่งหน้าตาของกริมสันนั้นน่ากลัวสุดๆแถมเธอก็รู้เลยด้วยว่าในตอนนี้ทางโซราน่ะมันก็รู้แผนของเราแล้วมันคงจะหาวิธีการหยุดเราอย่างแน่นอนแถมตอนนี้มันก็ได้ปล่อยมนุษย์ที่กินยาเกินขนาดเอาไว้มาล้อมอยู่รอบฐานของเราแล้วด้วยเรามีเพียงแต่จะต้องฝ่าฟันและช่วยกันเท่านั้นแหละเรามาร่วมด้วยช่วยกันและปล่อยมังกรให้จุนกันไปเลยดีกว่านะแล้วในทันใดนั้นก็เลยมีเสียงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างขึ้นมานั่นก็เป็นเพราะว่ามังกรระดับที่13น่ะมันได้ลอบบุกเข้ามาข้างในได้แล้วเนี่ยสิซึ่งทุกคนนั้นก็ได้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากแล้วในจังหวะนั้นนักเวทที่แข็งแกร่งที่สุดของทางองค์หญิงเกาะเงินก็ได้ปรากฏตัวออกมาซึ่งเขานั้นจะหัวเสียสุดๆทั้งที่ตัวเองเป็นนักเวทที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่กลับถูกไอ้คนแปลกหน้ายายกริมสันคนนั้นน่ะมาแย่งความดีความชอบไปจนหมดแถมยังมีเทคโนโลยีและความเฉลียวฉลาดที่มากกว่าวันไปหลายขุมนี่แหละคือสิ่งที่มันเจ็บใจมากที่สุดล่ะแต่ว่าในตอนนี้น่ะทางนักเวทคนนี้น่ะได้หลอมรวมแขนของมังกรเข้าสู่ร่างกายตัวเองแล้วก็ใช้พลังของมันนั้นจากการมังกรลำดับที่13ไปได้มีหนำซ้ำยังได้สูบพลังเวทของมันมาอีกเพื่อใช้เป็นพลังในการเคลื่อนย้ายเราประชาชนทั้งหมดแล้วนะหลังจากที่เขาได้ใช้พลังนั้นดูเหมือนว่าหากใช้พลังมากเกินไปจะสูญเสียการควบคุมตัวเองอีกด้วยเราเพื่อนๆทั้งหลายนะที่ได้ทำการเข้ามาฟาดอย่างเต็มที่หัวหน้าเดี๋ยวก่อนสิหัวหน้าอย่าถูกกลืนกินไปนะครับรีบหาเดี๋ยวนี้เลยซึ่งพวกมันก็ได้ฟาดเต็มที่โดยไม่สนใจหัวหน้ามันเลยทั้งที่หัวหน้ามันน่ะไม่ได้ถูกควบคุมสักหน่อยนะซึ่งหลังจากนั้นเราลูกน้องน่ะก็ได้โทษให้กับยายหัวแดงยายหัวแดงน่ะเป็นคนออกคำสั่งว่าหัวหน้าน่ะกำลังถูกกลืนกินเนี่ยสิทำเอาทางหัวหน้านักเวทคนนี้เธอโกรธจัดนี่ฟูแกเป็นคนพูดเองงั้นเหรอและเขาก็ได้ทะเลาะกันยกใหญ่แต่พวกเขาทะเลาะกันยังไม่ทันไรก็ได้มีเสียงสั่นสะเทือนขนาดใหญ่เพราะดูเหมือนว่าในตอนนี้น่ะทางองค์หญิงกรอกเงินเขาจะสูญเสียพลังเวทอย่างมหาศาลมีหนำซ้ำยังไม่สามารถกางบาเรียคุ้มครองที่นี่ได้อีกแล้วทำให้หลักไม้ของทางโซราน่ะเริ่มที่กลืนกินเข้ามาซึ่งทุกคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าแต่ทำไมประชาชนถึงไม่ร่วมด้วยช่วยกันล่ะแถมยังมีปืนในมืออีกนี่มันไม่ใช่เวลามาอธิบายนะก่อนอื่นน่ะเราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางองค์หญิงเกราะเงินองค์หญิงเนี่ยพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อจะต่อต้านและช่วยทุกคนเอาไว้แต่มันจะหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับเธอคนเดียวแหละนะถึงแม้ว่าทุกคนจะช่วยองค์หญิงกันเต็มที่แต่ดูเหมือนมันจะยังไม่เพียงพอหรอกเพราะมังกรน่ะมันแข็งแกร่งมหาศาลองค์หญิงในตอนนี้แทบจะต้านทานไว้ไม่ไหวแล้วล่ะแต่ว่าทางโซราน่ะมันก็ยังรู้ดีแถมมันยังรู้ถึงจุดอ่อนของทางองค์หญิงอีกด้วยว่าทางองค์หญิงน่ะถึงแม้จะมีสกิลในการตรวจจับจิตเงินและออร่าชั่วร้ายมากมายก็เถอะแต่ว่านะจุดบอดเหมือนจะอยู่ทางด้านบนเนี่ยสิซึ่งองค์หญิงจะเพ่งเล็งไปที่รอบด้านรอบตัวแต่เขานั้นได้ลดละการป้องกันจากด้านบนในด้านล่างทำให้ทางโซรานั้นได้ส่งมังกรตัวบักเอกบุกโจมตีทางองค์หญิงกรอกเงินจากด้านบนแล้วก็ทำให้องค์หญิงกรอกเงินน่ะเสียท่าได้ราบคาบไปจนได้มันได้หัวเราะออกมาอย่างสะใจซึ่งทางโซรานั้นก็ได้คิดว่าคงจะจบแล้วสินะแต่ทางทาราโทรานั้นกลับบอกว่าเดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบหรอกเพราะดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนกำลังบุกมาที่ฉันนะยืนหลังจากฉันไปประมาณ300 เมตรมีคนบุกมาอย่างเร่งด่วนอาจจะเป็นกองกำลังมหาศาลเลยก็ได้ซึ่งคนที่ทางทาราโทรานั้นพูดถึงนั่นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นพวกของทางพระเอกหรือทางเล็กหน้าแหละทาง
พระเอกตาแกและก็ทางไอเปียกนะได้บุกโจมตีกันมาอย่างบ้าคลั่งทั้ง3นั้นแข็งแกร่งอย่างสุดๆแต่ว่านะก็ไม่มีใครเกินทั้งพระเอกหรือเล็กหน้าเลยทำไอเปียกถึงกับอึ้งไปเลยทั้งที่บาดเจ็บสาหัสถึงขนาดนี้นะแต่ทำไมกลับรู้สึกว่าไม่ได้ย่อถอยหรือว่าจะอ่อนแรงลงเลยล่ะแต่แท้ที่จริงแล้วทางเล็กหน้านะเขาก็แค่ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันแต่เขาไม่สามารถย่อถอยได้หรอกนะตอนนี้นะหายใจก็แทบไม่ออกเลยด้วยแถมยังรู้สึกเจ็บทรมานและหนาวสุดๆอยากจะหยุดแทบจะบ้าอยู่แล้วแต่หากเราหยุดตอนนี้แล้วก็ทุกคนไม่ว่ายังไงต้องเอาชนะฝูงมังกรพวกนี้ให้ได้สะสมพลังเวทเอาไว้ซะเราจะปกป้องทุกคนด้วยตัวคนเดียวให้ดูเองและในระหว่างความเป็นความตายนั้นทางพระเอกนะจะได้สัมผัสถึงตัวเองในอนาคตได้และหลังจากได้สัมผัสถึงตัวเองในอนาคตนั้นเหมือนกับว่ามันยิ่งทำให้ตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาเองไม่เข้าใจเหมือนกันและในระหว่างนั้นฝูงมังกรมากมายก็ได้บุกเข้ามาซึ่งทางพระเอกก็ได้โชว์เดียวจากการพวกมันอย่างง่ายดายเลยทำมอตาแกกับไอเปียกนะถึงกับอึ้งไปเลยทั้งที่สภาพขนาดนั้นแท้ๆใกล้จะตายแล้วแท้ๆนะแต่ทำไมจู่ๆกลับได้แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้ล่ะซึ่งในตอนนี้นะทางโซรามันก็ได้เตรียมแผนรับมือกับทางพระเอกไว้แล้วล่ะนี่สินะสมก็เป็นสนามรบของจริงนะไอ้ตายเถอะแล้วก็ได้จบตอนที่14ตอนที่15เปิดมาดูเหมือนว่าในตอนนี้นะพลังแฝงที่อยู่ในตัวของทางพระเอกนั้นมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วล่ะเหมือนเขาจะสัมผัสได้ใกล้ถึงจิตเงินขึ้นมาเรื่อยๆแถมยังพลังที่ล้นนี่อีกและมีหย่ำซ้ำยังสัมผัสได้กับศัตรูรอบตัวโดยการไหลเวียนของพลังเวทแล้วก็จิตเงินที่อยู่ในรอบข้างและเขาก็สร้างจิตเงินนั้นแช่แข็งมังกรไปจนหมดสิ้นทำเอาสถานการณ์ในตอนนี้นะนับว่าย่ำแย่สุดเลยล่ะสำหรับพวกมังกรแหละนะทางโซรากับทาราโทรานั้นมันเริ่มสังเกตได้แล้วล่ะแต่โซรามันจะยังไม่ยอมรับอยู่ดีมันยังคิดทุกอย่างนั้นนี่อยู่ในกำมือของมันสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ทาราโทราก็เลยสั่งห้ามเอาไว้เพราะมันนะเริ่มสังเกตได้ทุกอย่างแล้วมันก็ได้บอกว่าในตอนนี้นะหากเป็นนายโซราไม่จำเป็นต้องฉันต้องเล่าสถานการณ์ในสนามรบไปฟังนายเองก็น่าจะรู้นะซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้นะเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดแผกไปส่วนทางด้านองค์หญิงกล่องเงินในตอนนี้นะเธอก็ได้ถูกโจมตีที่หน้าท้องจนได้รับอาการบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ได้อัศวินของเธอนั้นเข้ามาช่วยไว้ซะก่อนประมาทไปสินะหัวหน้าบาดแผลที่หัวอาจจะไม่เป็นอะไรมากแต่บาดแผลที่หน้าท้องเนี่ยสิดูเหมือนจะลึกสุดๆไปเลยล่ะและทางองค์หญิงกล่องเงินก็ได้สั่งว่าหนีไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือซะดีละเข้าใจแล้วครับสิ่งพวกเขาก็ได้ทำการหลบหนีตามที่องค์หญิงสั่งส่วนในโซราในตอนนี้นะมันก็ไม่ได้ติดใจอะไรแบบนั้นหรอกสิ่งที่มันติดใจก็คือดูเหมือนว่าความสามารถของฝั่งนั้นนะเริ่มมีอะไรที่น่าสนใจขึ้นเรื่อยๆเลยนะแต่สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือหากมันสามารถกำจัดองค์หญิงได้ละก็ทุกอย่างก็จะจบแต่ในตอนนี้นะเหล่าพวกมังกรเจริญพันธุ์ที่มันถูกส่งไปก่อนหน้านี้นะไม่มีตัวไหนติดต่อกลับมาเลยนะนี่มันจะเกิน5นาทีแล้วด้วยพวกมันหายไปไหนกันแน่นะหรือว่าจะโดนเล่นงานได้อย่างนั้นหรอสิ่งนี้แหละทางทาราโทรานั้นก็ได้รีบย้ำเตือนทางโซราไปอีกว่านายนะเลิกเล่นสนุกได้เอาจริงเลยล่ะจากสถานการณ์ปัจจุบันในสนามรบมันมีบางสิ่งที่ผิดปกติมากเกินไปอย่าประมาทเชียวล่ะในตอนนี้นะนายเห็นองค์หญิงก่อเงินกับกองทัพของศัตรูทับซ้อนกับอะไรอยู่หรือเปล่าล่ะสิ่งที่เราควรทำมีแค่สิ่งเดียวคือรีบกำจัดสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ให้หมดซะแล้วทางโซราก็ได้ถามทางทาราโทรามาว่าแล้วนายนะตอนนี้เหลือเวลากี่นาทีแล้วที่จะสามารถใช้พลังเวทได้อีกครั้งล่ะดูเหมือนจะประมาณ5นาทีสินะใช่เลยล่ะส่วนทางพระเอกหรือทางแรกหน้าในตอนนี้นะเขาได้วิ่งข้ามพันมังกรอย่างบ้าคลั่งโดยไม่สนใจเลยทำมาทางชินไอเปียกกับตาแกนั่นถึงกับอึ้งเลยล่ะกับความแข็งแกร่งนี้ซึ่งเด็กนาก็เข้ามาหาชินพร้อมกับบอกให้ชินน่ะนายบอกว่าอย่าแย่งบทเด่นใช่ไหมเรื่องนั้นน่ะฉันเองก็คิดเหมือนกันนะฉันไม่มีสิทธิ์จะห้ามคนที่ตั้งใจจะล่ามังกรหรอกแต่ว่านะขอโทษด้วยละกันหลังจากนี้ฉันจะไม่ห้ามเลยล่ะซึ่งในระหว่างนั้นตาแกก็เริ่มสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติในตัวของทางเด็กนานั่นมันเหมือนไม่ใช่แรงกดดันของมนุษย์เลยนะมันคืออะไรกันแน่น่ะหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางบุกเข้าไปต่อซึ่งทางเด็กนายังสั่งให้ทั้งคู่นั้นรีบตามมาละอย่าอยู่ห่างเกินไปเดี๋ยวจะช่วยเหลือยากเอาถามไอเปียกถึงก็เจ็บใจก็เธอแล้วมันก็ยอมทำตามและวิ่งตามมาอยู่ดีแต่ระหว่างทางที่วิ่งโจมตีมานั้นมีเพียงทางเด็กนาเท่านั้นที่เป็นคนจัดการมังกรทั้งคู่นั้นตามล่าไม่ทันเลยล่ะแต่มันที่ทำให้เปียกนั้นยิ่งสนใจในตัวเด็กนายิ่งมากกว่าเดิมทั้งที่ก่อนหน้านี้ทำตัวเหมือนเป็นลูกกระจอกแท้ๆแต่ตอนนี้กลับมาทำท่าทำมากเราตัวเองได้เหนือกว่าซึ่งตาแก่เองก็รู้สึกเหมือนกันว่าชายคนนี้นะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะฟอร์มนะรู้สึกว่าจะดีไม่ตกเลยนะนี่นะคือความแข็งแกร่งของเจ้าหนุ่มที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนานดีละดูไว้ซะฉันขอเดิมพันกับทุกอย่างด้วยชีวิตจะเรียนรู้กับไอ้หมอนี่ในสิ่งที่ตัวเองขาดให้ได้มากที่สุดเลยล่ะหลังจากนั้นทางตาแก่กับทางชินนั้นก็เริ่มทำการโจมตีมังกรโดยเรียนแบบท่าของทางเล็กหน้าแหละนะสิ่งดูเหมือนจะทำได้สำเร็จอย่างดีเลยด้วยทำมาทางโทรานถึงกับอึ้งแดกไปเลยเดี๋ยวก่อนนะมังกรของข้าแล้วมันก็ได้สั่งให้มังกรเจริญพันธุ์นะบุกโจมตีเข้าไปอีกครั้งซึ่งมังกรเจริญพันธุ์พวกนี้นะ
เหมือนจะไม่เหมือนกับมังกรทั่วไปเพราะมันนั้นมีเวทมนต์กินเหยื่อที่จะทำให้สามารถกินอีกฝ่ายหนึ่งลงไปได้ทั้งตัวไงล่ะแบบนี้ไม่มีทางสังเกตเห็นมันหรอกนะมีหนำซ้ำมันยังสามารถพลางตัวและหายตัวได้อีกด้วยต่อให้เป็นคนที่ช่ำชองหรือผ่านการต่อสู้มายาวนานแค่ไหนไม่มีทางมองออกภายในระยะเวลาสั้นๆหรอกนะแต่เหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่กับทางแร็กนาหรอกแร็กนาในโจมตีมันภายในฉับเดียวและทำลายมันได้อย่างง่ายดายทำมาทุกคนนึกถึงกับอึ้งไปเลยล่ะมีหนำซ้ำยังจัดการมันได้จนเกือบจะหมดเกลี้ยงนี่นะสุดยอดจริงๆและเหลืออีก2ตัวก็ได้ทางตาแก่กับทางไอชินในเปียกนะเข้ามารับมือและช่วยเหลือไว้และหลังจากนั้นพวกเขาก็รีบเดินทางกันต่อเรามีเวลาแล้วนะทำไอโซรานั้นถือกุ้งขมับไปเลยล่ะมังกรเจริญพันธุ์ทำไมถึงได้ถูกจัดการภายใน1 นาทีแบบนี้ล่ะนี่มันเป็นการตอบโต้ที่สมบูรณ์แบบเกินไปแล้วนะเหมือนกับว่ารู้การเคลื่อนไหวมาก่อนอยู่แล้วไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่เจ้านีมันและทางโซรามันก็เริ่มสังเกตการไปมองที่ทัพอื่นซึ่งเหล่ามนุษย์นั้นได้โจมตีมาอย่างบ้าคลั่งอีกอย่างหนึ่งไหนจะปืนนั่นอีกเอามาจากไหนกันแน่นะเป็นของที่ตกหล่นจากบรรพบุรุษอย่างนั้นหรอและอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าเราประชาชนน่ะเหมือนมันจะเสียสติไปเลยเหมือนกับว่าโดนคนลากสมองมาสินะนี่นะโหดเหี้ยมจังเลยแต่นี่คงไม่ใช่ฝีมือเท่าองค์หญิงสัตว์ตาเงินอย่างแน่นอนในการต่อสู้ที่เมืองหลวงทั้งความรู้สึกที่น่ารังเกียจและคล้ายคลึงตอนที่ได้ยินเรื่องราวจากมันมาอย่างละเอียดแถมมันยังรู้วิธีการฆ่าอันติมาเทียได้โดยการเอาเหล่าประชาชนนั้นไม่เป็นตัวล่อและไหนจะเรื่องในที่นี่อีกที่นี่ก็ใช้วิธีการจัดการวิธีเดียวกันคือการล้างสมองในสนามรบซึ่งดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังในครั้งนี้สินะแล้วภาพแกตัดมาที่ทางกิมสันนั้นเขาได้เริ่มรุกอย่างจริงจังแล้วล่ะเขาได้เข้ามายึดวงเวทที่พวกของทางองค์หญิงกรอกเงินได้สร้างเอาไว้วงเวทนี้นะฉันขอรับไปนะคะซึ่งเธอได้กล่อมสมองพวกของทางองค์หญิงกรอกเงินไปหลายคนแล้วล่ะเหลือเพียงแค่ไอ้หัวดำจอมเวทของทางองค์หญิงกรอกเงินซึ่งมันไม่ยอมรับเรื่องนี้หรอกทำให้ทางแร็กนาไม่มีทางเลือกต้องยิงแขนมันไปแต่ว่าไอ้หมอนี่นะคือส่วนสำคัญในแผนการเลยล่ะเธอจำเป็นจะต้องให้ทางนักเวทคนนี้นะเป็นคนเปิดประตูวงเวทวาร์ปให้แต่ในตอนนี้ถึงแม้จะมีพลังเพียงแค่ 30% หากย้ายไปเฉพาะคนที่สำคัญและคนในหน่วยนะมันก็เพียงพอแล้วล่ะโดยเราจะทิ้งพวกประชาชนไว้ที่นี่แหละซึ่งไอ้นักเวทนั้นมันไม่ยอมรับเรื่องนี้เป็นอันขาดซึ่งกว่าพวกนักเวทจะรู้ตัวมันก็สายไปซะแล้วล่ะว่าทางกิมสันนั้นมันเป็นคนที่ไม่น่าคบค้าสมาคมด้วยที่สุดเหมือนดังที่องค์หญิงกรอกเงินได้เคยพูดเอาไว้เลยแต่ว่านะตอนนี้นะไม่มีเวลาแล้วล่ะทางกิมสันรีบสั่งให้นักเวทนั้นเปิดวงเวทซะแต่ว่าเขามีทางมาเปิดอยู่ดีกิมสันจึงได้ใช้วิธีการในบางอย่างเหมือนเขาพยายามที่จะสะกดจิตไอ้ทางนักเวทคนนี้ตอนแรกนั้นก็เกิดได้สำเร็จแล้วล่ะทำเอาทางนักเวทนั้นเกือบเคลิ้มไปอย่างสุดๆส่วนทางคามุยมันกำลังคุ้นคิดอยู่เลยล่ะว่าใครกันแน่นะที่แฝงตัวอยู่ในสนามรบแห่งนี้แต่สิ่งที่มันมั่นใจได้แล้วนะนั่นก็คือไอ้คนที่บุกมาโจมตีกองทัพของมันนั้นจะต้องเป็นยมทูตที่เขากำลังพูดถึงอยู่แน่ๆสถานการณ์ในตอนนี้นะถ้าจะให้เรียกคามุยมามันก็คงจะทำไม่ได้เพราะแต่เรียกคามุยมาละก็มีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะที่ฝั่งนั้นจะทะลุมิติไปหาทางอันติมาเทียและอันติมาเทียก็จะถูกฆ่าแต่ถ้าหากไม่เรียกคามุยมาละก็ไอ้ตัวตนที่แข็งแกร่งเทียบเท่าคามุยแบบนี้ถือว่ารับมือยากเลยล่ะซึ่งทางกิมสันนะเธอก็จะรู้ดีเหมือนกันว่าทางโซรานะไม่มีทางเลือกหรอกหากมันเรียกคามุยมาละก็จะตรงไปตามแผนของเธอแต่ถ้าหากมันไม่เรียกมาละก็ทุกอย่างก็ยังไม่เกิดความคาดหมายอยู่ดีแต่ก่อนที่ทางกิมสันนั้นจะสะกดจิตทางนักเวทหัวดำคนนี้ได้เขาก็ได้ถูกน้องสาวของเขานั้นเรียกเตือนสติเอาไว้ก่อนซึ่งนั่นก็คือน้องหัวแดงนี่แหละน้องหัวแดงนั้นได้พูดถึงความเชื่อมั่นที่มีกับองค์หญิงสัตว์ตาเงินซึ่งน้องได้ว่ายว่ายสุดๆว่าให้ปล่อยพี่เขานะแต่ว่าเธอกลับถูกเหล่าประชาชนนั้นกระซวกหน้าท้องยิงเข้าไปเต็มท้องเลยล่ะและนั่นแหละทำให้นักเวทมันได้หลุดจากมนต์สะกดของทางกิมสันจนได้แต่มันจะไม่สามารถต่อสู้กับทางกิมสันได้เลยแม้แต่น้อยกิมสันที่เห็นว่าไม่มีทางเลือกเขาจึงเปลี่ยนวิธีการโดยใช้วิธีการขู่แทนซึ่งทุกๆ10 วิเขาจะจัดการคนในหน่วยนี้ซะหากไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็จงเปิดวงเวทและกิมสันก็ได้ทำการนับเลขไปเรื่อยๆจนในที่สุดในทางจอมเวทน่ะมันก็ได้ยอมทำการตกลงเข้าใจแล้วล่ะฉันจะทำตามที่แกบอกก็แล้วกันดีมากแต่ในจังหวะนั้นน้องสาวของทางนักเวทมันก็ได้ฟื้นสติกลับมาแถมยังมีออร่าที่เปลี่ยนไปพร้อมกับผมที่เปลี่ยนไปอีกด้วยทำมาทุกคนนั่นถึงกับอึ้งไปเลยซึ่งเหมือนกิมสันเองก็จะรู้ดีว่านี่น่ะมันคือพลังอะไรกันหลังจากนั้นน้องสาวของไอ้นักเวทมันก็เริ่มระเบิดพลังออกมาซึ่งมันได้บอกว่าพวกแกทั้งหมดน่ะจงหายไปให้หมดซะฉันละเกียดพวกแกที่สุดเลยและเหล่าประชาชนที่ถือปืนพร้อมกับทางกิมสันน่ะก็จะถูกวาร์ปออกไปที่ไหนสักแห่งก่อนที่เธอจะพลังเวทหมดและสลบไปซึ่งหลังจากนั้นดูเหมือนว่าทางกิมสันจะถูกวาร์ปมาที่ไหนสักแห่งทำเอาเธอนั้นถึงกับร้องลั่นไปเลยแบบนี้ผิดแผนไปหมดว่าแต่ยายผู้หญิงคนนั้นน่ะมีความสามารถเปิดวงเวทเคลื่อนย้ายได้ด้วยอย่างนั้นหรอนับว่าเป็นตัวตนที่สมบูรณ์แบบมากเลยล่ะ
ล่ะกองอัศวินที่มีขุมทรัพย์มนุษย์แบบนี้สุดยอดจริงๆแต่ว่าด้วยความโลภมากไปหน่อยไม่ควรจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเลยสิแล้วพวกเขาก็ได้ร่วงลงสู่พื้นแล้วก็ได้ตัดจบตอนที่15ตอนที่16เปิดมาสถานการณ์สงครามได้ยุ่งเหยิงซึ่งทางโซรานั้นได้คิดไปต่างๆนานาแล้วล่ะว่าแต่ทำไมยมทูตนั้นถึงได้ไปร่วมมือกับทางกองเงินกันล่ะมันมีความต้องการอะไรกันแน่นะอีกอย่างหนึ่งตอนนี้หากให้เรียกคามุยมาคงจะมาด้วยความเร็วที่สายฟ้าแล้วก็แป๊บเดียวคงจะมาถึงที่นี่แล้วแต่สิ่งที่มันนั้นไม่สามารถประมาณได้ก็คือทำไมฝั่งนู้นถึงยังไม่ใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายกันล่ะหรือว่ากำลังจะรออะไรบางอย่างอยู่หากเราเรียกคามุยมาที่นี่อาจจะเป็นโอกาสดีให้มันนั้นรอบโจมตีทางอันติมาเทียก็ได้ไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถตัดข้อนี้ได้อยู่ดีแล้วมันจะได้เริ่มคิดไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนแต่ไงก็ช่างเถอะในตอนนี้นะเราไม่ควรจะรอช้าเราควรจะเริ่มลงมือให้ไวกว่านี้อีกอย่างหนึ่งไอ้เจ้าคามุยนั้นฉันไม่อยากจะเรียกมันมาแต่แรกเลยล่ะมันไม่มาก็ดีอยู่แล้วตอนนี้ขอเล่นจัดเต็มไม่หน่อยแล้วกันส่วนทางกิมสันในตอนนี้นะสภาพของเขานั้นย่ำแย่สุดๆเขานั้นได้เจ็บปวดและโกรธสุดๆแต่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะหากองค์หญิงตายขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างก็จะจบสิ้นมันจะหลุดการควบคุมทุกอย่างมันจะไม่เป็นไปตามแผนที่ฉันวางไว้นะสิแต่หากมีเจ้าเร็กหน้าอยู่แล้วก็น่าจะพอสามารถควบคุมได้อยู่บ้างนะแล้วภาพก็ตัดมาที่พวกองค์หญิงสัตตาเงินในตอนนี้นะเธอได้รวบรวมพลังแล้วก็ให้ทางหัวเหลืองนะคอยปกป้องเธอไว้พร้อมกับเหล่าลูกน้องทั้งหมดแถมทางหัวเหลืองที่ถือควานยักษ์นะมันได้พูดบาปเหล่าลูกน้องทั้งหมดมาว่าในตอนนี้นะบุกเข้าไปอย่าได้ถอยสละชีวิตของพวกแกซะใช้กำลังกล้ามเนื้อของพวกแกถึงแม้จะก้าวข้ามไปไม่ไหวก็เถอะแต่หากพวกแกก้าวข้ามมาได้แล้วก็แกจะแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะซึ่งมันเป็นการแนะนำและพูดบาปได้บ้าดีเดือดจริงๆแต่ลูกน้องเหมือนจะชอบใจมากเลยนะหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มมารวมตัวกันแถมดูเหมือนว่าทางแฟนโลลิน่ะจะยังมีชีวิตอยู่อีกด้วยแฟนคนหนึ่งนั้นได้ใช้พลังอะไรบางอย่างซึ่งเธอได้ปล่อยคลื่นโซน่าออกไปแล้วก็อีกคนหนึ่งทำการยิงมังกรพวกนั้นซะซึ่งคลื่นนี้ทำให้มังกรหยุดนิ่งและกลายเป็นเป้านิ่งยังไงล่ะซึ่งทุกคนที่แข็งแกร่งที่สุดขององค์หญิงสัตตาเงินน่ะได้มารวมตัวกันที่นี่เรื่อยๆซึ่งสิ่งที่เธอคิดจะทำนั่นก็คือจะต้องหาตัวจริงและที่อยู่ของทางโซราซึ่งก็ได้คำแนะนำมาจากทางกิมสันได้ด้วยถึงแม้ว่ามันจะอันตรายอยู่บ้างก็เถอะแต่ว่านะหากจะให้หาจุดที่มันอยู่แล้วก็พอจะทำได้อยู่นะองค์หญิงซึ่งมันน่าจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเพราะขอบเขตการโจมตีของมันนั้นประมาณ1กิโลมันน่าจะอยู่ห่างจากปราสาทไม่เกิน1กิโลไปทางแถบชายแดนหรอกซึ่งที่แน่ๆจากนิสัยของมันแล้วมันน่าจะใช้พลังของมันขยายขอบเขตการรับรู้เพิ่มขึ้นเป็น2กิโลแล้วคอยดูจากที่นั่นอย่างแน่นอนหากเราไปถึงที่นั่นได้แล้วก็สามารถปิดจ็อบมันได้ยังไงล่ะซึ่งถ้าหากมันถูกโจมตีทุกอย่างก็จะจบหากมันตายแล้วก็ชัยชนะครั้งนี้ก็จะเป็นของเราแต่ว่ามันนั้นสามารถใช้เลือดของตัวเองเพิ่มอวัยวะในการมองเห็นได้ทั่วทิศนี่แหละจำเป็นจะรีบเข้าใกล้มันให้ไวที่สุดและหลังจากที่ทุกคนนั้นพาองค์หญิงวิ่งมาสักพักองค์หญิงก็เริ่มทำการตรวจจับซึ่งด้านหน้านั้นดูเหมือนจะเป็นจุดที่มืดสนิทอยู่นี่นะมันอยู่ตรงนี้สินะใช่เลยละเจอแล้วละไอ้เจ้าออโต้โซราน่ะแต่ทางโซรานั้นมันไม่ยอมหรอกมันได้เริ่มสั่งให้มังกรทุกตัวนั้นจงคลั่งซะและมังกรแกได้รับเลือดของมันแล้วก็เริ่มคลั่งเรื่อยๆทำให้พวกมันนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งนี่นะเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงของทางองค์หญิงเลยล่ะแต่ว่าไม่ว่ายังไงองค์หญิงก็จะไม่ยอมหรอกตอนนี้ทางโซราได้ทำมังกรทุกตัวนั้นคลั่งขึ้นไป 80% ต่อไปก็จะทำให้มันนั้นคลั่งขึ้นไป 200% เลยนะแล้วหลังจากนั้นองค์หญิงก็ได้สั่งให้ลูกน้องคนสนิททุกคนน่ะ1 2 3แล้วกระโดดเลยนะแล้วทุกคนก็ได้กระโดดขึ้นไปซึ่งเป้าหมายก็คือเข้าใกล้ทางโซราให้ได้มากที่สุดจนกว่าจะถึงระยะยิงซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังพุ่งมานั้นทางโซราก็ได้เริ่มเห็นแสงออร่าที่ออกมาจากตัวองค์หญิงจริงด้วยสินะรู้ที่อยู่ของฉันจริงๆสินะแต่ว่าแต่นี่มันอะไรกันน่ะแสงนั้นจู่ๆทางโซราก็ได้นึกย้อนกลับไปในตอนที่ตัวเองยังเป็นมนุษย์ซึ่งเขาเคยเห็นแสงแบบนี้แบบเดียวกับทางองค์หญิงมาก่อนซึ่งเป็นแสงของคนนั้นเหมือนจะเป็นราชินีที่ทางโซราเคารพตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่แล้วในระหว่างที่เขากำลังคิดถึงเธอคนนั้นอยู่มันก็เปิดช่องว่างให้ทางอาจารย์ของทางองค์หญิงนั้นเข้ามากระซวกไส้ทางโซราเข้าเต็มปอดนี่นะใครกันนะสามารถเข้าใกล้ข้าโดยที่ข้าไม่รู้ตัวได้เลยงั้นหรอแข็งแกร่งไม่เบาดีนี่แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ตายหรอกนะถึงแม้จะโดนกระซวกไส้ก็เถอะแต่หลังจากที่มันได้โดนโจมตีในครั้งนี้ดูเหมือนว่าสติของมันเริ่มจะหลุดขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งมันเริ่มเถียงกับตัวเองเลยนะทำเอาทางอาจารย์ของทางองค์หญิงนั้นถึงกับงงแดกมันเกิดอะไรขึ้นกันนะหรือว่าเกิดจากอาการบาดเจ็บอย่างนั้นหรอแต่ก็ช่างมันเถอะฉันหมดหน้าที่แล้วล่ะที่เหลือก็ให้องค์หญิงจัดการก็แล้วกันนะองค์หญิงแล้วเธอก็ได้รีบเดินออกไปและหลังจากนั้นพวกขององค์หญิงก็ได้รันดิ้งลงสู่พื้นและองค์หญิงก็ได้บอกทุกคนว่าเตรียมพร้อมนะแล้วเธอก็เริ่มปลดปล่อยพลังและทำการตรวจจับขึ้นมาซึ่งเธอจะรู้ด้วยว่าตัวจริงของทายโซราน่ะมันไม่ได้อยู่บนดินหรอกแต่มันอยู่ลึกลงไป100 เมตรต่างหากล่ะแล้วเธอก็ได้ใช้พลังนั้นบีบและดีดมันขึ้นมา
ซึ่งทำเอาโซรานั้นถึงกับงงไปเลยเดี๋ยวก่อนหากทำแบบนี้คิดจะดึงฉันขึ้นไปอย่างนั้นหรอแต่ว่านะทางที่มันจะขัดขืนก็ขัดขืนได้แต่จู่ๆมันกลับไม่ยอมขัดขืนเนี่ยสิซึ่งมันได้เห็นท่าทีขององค์หญิงมันก็ได้นึกถึงคนที่มันนั้นสนิทที่สุดตอนเป็นมนุษย์ทั้งเหล่าเพื่อนทหารทั้งองค์ราชินีนี่นะมันเจิดจรัสเหมือนเธอคนนั้นจริงๆเลยนะแต่ว่าทำไมกันล่ะทำไมฉันถึงยอมไม่ถูกดึงขึ้นไปกันล่ะแต่ถ้าหากว่าได้ดูประกายแสงนี้อย่างใกล้ชิดและมันสามารถเติมช่องว่างในจิตใจได้ละก็ฉันนะยอมถูกลากขึ้นไปก็ได้นะแต่ในจังหวะนั้นเขาก็ได้ถูกเตือนสติจากทางทาราทูราซึ่งจู่ๆทางทูรานั้นไม่ได้สัมผัสถึงเวทมนต์ที่สูงส่งเกิดขึ้นจากทางป่าน่ะทางนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วทันใดนั้นจู่ๆก็ได้เกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ซึ่งนี่นะเหมือนกับว่าจะมีมังกรแห่งป่านี้ได้ปรากฏตัวขึ้นทำให้ทางโซรานั้นงงแดกไปเลยล่ะวันนี้มันเป็นฝีมือของใครนะคงจะไม่ใช่พวกขององค์หญิงหรือไม่ก็พวกของยมทูตหรอกนะเพราะมันเล่นงานทุกคนโดยไม่สนใจใครเลยล่ะซึ่งนี่นะจะเป็นผู้ปกครองป่าแห่งนี้มังกรทะเลไม้โบกิอุสอย่างนั้นหรอหรือว่ามันจะตื่นขึ้นมาได้อย่างนั้นสินะบางอาจมาทำให้สงครามของฉันนั้นยุ่งเหยิงได้นะแกน่ะส่วนทางด้านของแรกหน้าในตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างดูเดือดไปเลยล่ะพร้อมกับเจ้าปีและตาแก่นั้นด้วยดูเหมือนในตอนนี้ทุกคนนะจะไม่มีสติเป็นของตัวเองแล้วเขาต้องการจะแข่งขันกันอยู่นั่นแหละว่าใครกันนะคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดกันนะและในจังหวะนั้นพวกเขาก็ได้วิ่งเตลิดออกมาและหลุดนอกป่ามาจนได้แต่ว่าก็พลาดท่าให้กับทางทาราทูรามันได้หันปืนและยิงโจมตีไปที่ทางพวกของทางแรกหน้าซึ่งมันได้โจมตีไปถึง5นัดซ้อนๆนี่นะมีพลังทำลายล้างถึงขั้นทำให้ภูเขาหายได้เลยนะมันคือฮกระเบิดมหาปลายังไงล่ะแต่ว่าในตอนนี้หลังจากที่ยิงไปพวกมันคงจะตายแน่ๆแหละนะแต่ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนได้เพราะเปลวเพลิงนั้นมันหนาเกินไปซึ่งทางโทราก็ได้ถามทางโซรามาว่าในตอนนี้ด้านองค์หญิงเป็นยังไงบ้างล่ะหากองค์หญิงตายแล้วก็เราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะนะโทราจึงได้เดินทำการสำรวจและหาทางองค์หญิงและเขาก็ได้เจอองค์หญิงจนได้แต่เธอนั้นนอนสลบอยู่และหลังจากนั้นทางโซรามันก็ได้เริ่มโกหกทางโทราวันนี้นะหาทางองค์หญิงไม่เจออาจจะโดนโจมตีลอยกระเด็นไปก็ได้หรือไม่อาจจะโดนดินกลบไปแล้วซึ่งไม่ว่าทางไหนก็คงไม่มีทางรอดอยู่ดีทางโทราจึงได้บอกว่าให้ฉันยิงสุ่มไม่หลักเขาป่านี้ให้ราบคาบแต่โซราก็เลยบอกว่าอย่าเลยทางนี้ฉันจัดการเองนายนะจัดการทางนั้นดีกว่านะซึ่งสิ่งสำคัญในตอนนี้ก็คือคนที่อาจจะเป็นยมทูตนั่นนะระวังเอาไว้ให้ดีล่ะอย่าประมาทเชียวซึ่งหลังจากได้พูดเสร็จโซราก็เริ่มมางงกับตัวเองว่าทำไมมันถึงได้โกหกเพื่อนที่รักขนาดนี้นะทำไมมันถึงยอมโกหกสหายเป็นเพราะอะไรพอหลังจากที่มันเจอกับทางองค์หญิงนั่นหรอแล้วมันก็ได้ทำความคำนับแล้วก็บอกองค์หญิงว่าตัวมันนะเคารพในความแข็งแกร่งและพวกพ้องขององค์หญิงนะเคารพในการตัดสินใจและความแน่วแน่ของพวกองค์หญิงแต่ว่านะที่นี่นะไม่ใช่ที่ตายขององค์หญิงหรอกองค์หญิงเธอมาเป็นมังกรกับฉันไหมล่ะเดี๋ยวฉันจะขอร้องอันติมาเทียให้ซึ่งแน่นอนว่าเหล่าพักพวกของเธอเองก็ด้วยนะซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้นะเป็นแผนการของทางองค์หญิงได้ฟังเรื่องราวจะทางกิมสันมาซึ่งทางกิมสันนั้นจะรู้จักทายโซราเป็นอย่างดีแถมยังรู้เรื่องเกี่ยวกับอดีตของนางโซราอีกด้วยเขาจึงได้บอกว่าไม่ว่ายังไงพวกขององค์หญิงและลูกน้องนะพยายามต่อสู้อย่างสุดชีวิตนะทุ่มเททุกอย่างที่มีนั่นนะมันจะเป็นพิษสำหรับโซรานะไอโซราหลังจากได้เห็นองค์หญิงนั้นมันจะทำให้มันสติหลุดเพราะเจ้านั้นนะไม่สามารถรับใช้เผ่าพันธุ์โดยที่คงตัวตนเดิมไว้ได้หรอกนะแต่ถ้าหากองค์หญิงทำอย่างนั้นแล้วก็จะทำให้มันหวนนึกถึงอดีตที่มันนั้นไม่อาจลืมเลือนซึ่งดูเหมือนมันจะได้ผลดีเลยไม่ใช่น้อยองค์หญิงได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับโจมตีใส่มันอย่างเต็มที่เธอได้รวบรวมพลังทั้งหมดแล้วก็สร้างดาบอันหนึ่งออกมานี่นะคือดาบจิตเงินยังไงล่ะแต่ว่านะเหมือนมันจะยังไม่เป็นอะไรทางที่ถูกดาบจิตเงินของทางองค์หญิงนั้นโจมตีเข้าเป้าเต็มๆแล้วด้วยซึ่งตอนแรกมันก็จะชวนองค์หญิงนั้นให้มันเป็นพวกของมันกับเธอแต่ตอนนี้นะสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วหากองค์หญิงต้องการอย่างนี้ละก็ฉันก็จะปล่อยพิษและฆ่าองค์หญิงให้ตายเดี๋ยวนี้นี่แหละแต่ทันใดนั้นเหล่าลูกน้องขององค์หญิงก็ได้เข้ามาช่วยและก็ดีแบกองค์หญิงวิ่งหนีไปจากที่นี่ทำเอามันนั้นอึ้งหนักขึ้นมากกว่าเดิมทำไมพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่อีกล่ะรวมถึงทางไอหัวเหลืองที่ถือขวานยักษ์ไอหัวเหลืองได้เข้ามาจับอาวุธที่ทิ่มแทงตัวไอโซราอยู่พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าพวกเรานะไม่ได้แพ้แกหรอกนะเอาละหัวหน้าได้เวลาแล้วล่ะและทางองค์หญิงนั้นก็ได้เริ่มประสานความคิดเป็นหนึ่งทำให้เขาและพรรคพวกนั้นรับรู้และสื่อจิตกันได้ซึ่งเธอได้บอกให้ทุกคนนั้นไม่ว่าคนที่ยังมีชีวิตหรือคนที่เสียชีวิตมาแล้วโปรดมอบพลังทั้งหมดมาที่นี่ซะเราจะโจมตีด้วยเจตจำนงทั้งหมดเพื่อบทขยี้ไอ้มังกรตัวนั้นให้สิ้นซากเดี๋ยวนี้ซึ่งทุกคนนั้นก็ได้พร้อมใจและระเบิดพลังส่งให้กับองค์หญิงซึ่งพลังทั้งหมดองค์หญิงก็ได้ถ่ายทอดส่งไปให้ที่ดาบที่อยู่ในมือของทางหัวเหลืองซึ่งมันนั้นก็ได้เริ่มคว้างปาอาวุธหอกนี้เพื่อไปโจมตีแต่เป้าหมายของมันไม่ใช่ทางโซราหรอกแต่มันคือทางทาราโทราต่างหากล่ะซึ่งกว่าโซรามันจะรู้ตัวมันก็สายซะแล้วล่ะและการโจมตีนี้ทำให้เกิดการระเบิดมหาศาลขึ้นมาแล้วก็ได้
จบตอนที่16